เจ้าโกโก้แม่เป็นคนให้ข้าวให้เปลี่ยนขนมหนูทุกวันแต่ทำไมหนูไม่เคยเอาใจแม่ไม่เคยมานอนแบบนี้เลยดูสายตานางสิจ้องแต่จะสวบแม่นี่แหละแม่ให้ขนมแม่ให้ข้าวหนูทุกวันนะมาเอาใจแม่บ้างตัวสำรองที่รอให้เธอหันมาถ้าไม่รักบอกลายมันจบตรงนี้